เอาใจคนรักทะเลกันบ้างจ้าเพราะครั้งนี้เราจะพาไปดำน้ำสู่ใต้ท้องทะเลสีฟ้าครามอันสวยงามกันดูปะการังแหวกว่ายใกล้ชิดหมู่ปลาน้อยใหญ่พร้อมแล้วไปตะลุยโลกใต้ท้องทะเลกันกับ10จุดดำน้ำสุดเจ๋งจากทั่วไทยที่เรานำมาฝากกันได้เลยค่ะมาเริ่มต้นที่ทะเลใต้ที่สวยเป็นอันดับต้นๆของบ้านเรานั่นคือเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลค่ะเกาะสวยดังสวรรค์จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกและจัดเป็นหนึ่งในเดสติเนชันที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอยากมาเช็คอินกันไฮไลท์เด็ดคือปะการัง7สีหาดทรายสีขาวที่จับคู่มากับน้ำทะเลสีฟ้าใสราวกับกระจกบวกกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่ายบนเกาะจึงทำให้ใครๆต่างตกหลุมรักที่นี่ค่ะและสำหรับใครที่อยากมาดำน้ำที่หลีเป๊ะเราแนะนำให้แวะมาช่วงเดือนธันวาถึงมีนานะคะจะเป็นช่วงที่คลื่นลมสงบฟ้าสวยทะเลใสที่สุดการดำน้ำจะต้องนั่งเรือไปสน็อกเกิลตามเกาะต่างๆมีโปรแกรมทัวร์ดำน้ำให้เลือกหลายแบบค่ะจะเลือกดำน้ำโซนในหรือโซนนอกหรือจะควบทั้ง2โซนเลยก็ได้จ้ามาต่อกันที่อีกหนึ่งเกาะทะเลใต้ค่ะกับเกาะรอกอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เป็นเกาะที่สวยและสงบเงียบเหมาะสำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนชาร์จพลังหรือต้องการความโรแมนติกเป็นส่วนตัวซึ่งนอกจากบรรยากาศอันสงบแล้วใต้ท้องทะเลของที่นี่ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเหมาะกับการมาดำน้ำชมปะการังและปลาหลากสีสันได้อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้เกาะรอกยังมีจุดชมวิวผาเสม็ดแดงซึ่งอยู่บนเขามองลงมาจะเห็นเวิ้งอ่าวในมุมสูงเรียกว่าได้เห็นวิวสวยกันสุดลูกหูลูกตาเลยจ้าอีกหนึ่งจุดดำน้ำที่ขอแนะนำนั่นคือเกาะแหวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะที่นี่เป็นเกาะที่ไม่มีชายหาดลักษณะของเกาะจะเป็นผาสูงชันไม่มีบ้านคนและชาวประมงอยู่อาศัยอยู่มีเพียงกระท่อมรอบเกาะที่สร้างขึ้นมาเพื่อนอนเฝ้ารังนกเพราะที่นี่เป็นเกาะที่เปิดสัมปทานรังนกบริเวณรอบเกาะเป็นแหล่งดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นและน้ำลึกมีสัตว์ทะเลน่ารักกระปังหาปูที่หาดูได้ยากซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดดำน้ำที่สวยที่สุดในจังหวัดตรังเลยล่ะค่ะเพื่อนๆสามารถมาชมปะการังอ่อนที่มีสีสันหลากหลายทั้งแดงส้มม่วงและสีเหลืองและอีกมากมายเลยล่ะค่ะขยับขึ้นมาใกล้กรุงกันอีกกับเกาะทะลุจังหวัดระยองค่ะเป็นเกาะรูปร่างแปลกตาที่มีช่องหินทะลุอันเกิดจากแรงลมกัดกร่อนจนกลายเป็นชื่อเรียกติดปากชาวบ้านในย่านนี้ที่นี่ถือเป็นเกาะน่าเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนักอยู่ใกล้ๆกับเกาะสุดฮิตอย่างเกาะเสม็ดค่ะและเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำแบบสุดๆเพราะด้วยธรรมชาติใต้น้ำที่ยังอุดมสมบูรณ์มีบรรยากาศอันสงบเงียบเหมาะกับการพักผ่อนจุดเด่นของเกาะทะลุจะอยู่ที่ด้านหน้าของเกาะที่มีถ้ำขนาดใหญ่ที่สามารถมองทะลุหากันได้ทั้งสองฝั่งเหมือนซุ้มโค้งประตูค่ะจุดนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะเลยก็ว่าได้ต่อกันที่เกาะกูดีจังหวัดระยองค่ะเป็นอีกหนึ่งเกาะสวยที่น่าแวะมาดำน้ำท่องโลกสีครามมีจุดชมวิวแนวปะการังรอบๆเกาะและมีชายหาดที่สวยมากๆด้านหน้าเกาะคือหาดสินสมุทรสำหรับการมาดำน้ำที่นี่นิยมแวะมาดำกันที่เกาะถ้ำค้างคาวค่ะเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ทางทิศใต้ของเกาะกูดีรอบๆเกาะนี้จะมีปะการังน้ำตื้นเป็นแนวกว้างเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาสวยๆแถมยังมีจุดถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆอีกหลายจุดเลยค่ะสำหรับพิกัดน้ำสวยทะเลใสถูกใจนักดำน้ำของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราขอยกให้กับเกาะจานและเกาะท้ายซีค่ะ2เกาะนี้เป็นเกาะใกล้ๆกันมีทะเลแหวกเชื่อมถึงกันซึ่งทั้ง2เกาะเป็นเกาะสัมปทานรังนกที่อยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดวรรณกรถ้าหากใครอยากไปเที่ยวบนเกาะต้องติดต่อทางอุทยานไปเท่านั้นนะคะโดยจุดเด่นจะอยู่ที่ใต้ผืนน้ำที่นี่จะเต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้ทะเลนอกจากนี้ก็ยังมีปลานีโมและปลาน้อยใหญ่ให้ชมอีกเพียบค่ะอีกหนึ่งพิกัดที่เราไม่อยากให้พลาดนั่นคือเกาะร้านเป็ดร้านไก่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรค่ะทั้ง2เกาะเป็นเกาะหินปูนขนาดเล็กไม่มีชายหาดแต่บอกเลยว่าแนวปะการังของที่นี่สวยงามและอุดมสมบูรณ์มากแถมยังมีความหลากหลายทางระบบนิเวศที่น่าสนใจด้วยค่ะส่วนไฮไลท์สำหรับนักดำน้ำก็คือเจ้าฉลามวาฬที่จะโผล่มาทักทายนักท่องเที่ยวพวกเราสามารถใกล้ชิดพวกเขาได้แต่ไม่ควรสัมผัสตัวหรือว่าลูบหัวนะคะเพราะอาจทำให้พวกเขาบาดเจ็บหรือติดเชื้อแปลกปลอมจากเราได้ด้วยค่ะ
ขยับมาที่หมู่เกาะรังจังหวัดตราดกันบ้างค่ะเป็นพิกัดที่ถือว่าเป็นไข่มุกของทะเลตะวันออกเลยทีเดียวที่นี้ตั้งอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างว่ากันว่าเป็นจุดดำน้ำตื้นดูปะการังและปลาน้อยใหญ่อีกหนึ่งแห่งที่ได้รับการขนานนามว่าสวยที่สุดหมู่เกาะรังนั้นตั้งอยู่ระหว่างเกาะช้างกับเกาะกูดใกล้กับเกาะมาค่ะมีหาดทรายขาวละเอียดเรียงรายและร่มรื่นไปด้วยต้นมะพร้าวและต้นไม้น้อยใหญ่มากมายด้านบนมีบ้านพักให้บริการโดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนิยมเลือกซื้อแพ็กเกจแบบ one day trip มาจากเกาะช้างเกาะหวายเกาะหมากและเกาะกูดเพื่อมาดำน้ำดูความสวยงามของใต้ทะเลที่นี่จ้ามาที่จุดดำน้ำใกล้ๆกรุงเทพกันบ้างกับเกาะขามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะที่นี่สามารถเดินทางไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้สบายๆเป็นเกาะขนาดเล็กที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์มีหาดที่สวยงามมาที่นี่มานั่งเรือท้องกระจกชมปะการังหรือถ้าใครอยากลงไปดำน้ำแหวกว่ายชมปะการังก็ย่อมได้เหมือนกันค่ะแถมยังมีสะพานไม้ที่ทอดตัวเลียบชายหาดให้มาเดินถ่ายรูปเล่นได้อีกด้วยซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้เยี่ยมชมได้ทุกวันแล้วนะคะมีรอบเรือไปตั้งแต่9 โมงเช้าถึงเที่ยงเลยค่ะใกล้ๆกับเกาะขามก็ยังมีอีกพิกัดที่อยากให้ไปดำน้ำใสแจ๋วกันค่ะนั่นคืออ่าวแสมสารค่ะที่นี่ไม่ใช่เกาะแสมสารและไม่ใช่เกาะขามอย่างที่คล้ายๆคิดกันนะคะแต่เป็นพื้นที่วางไข่ของเต่าทะเลอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือสัตหีบพื้นที่จุดนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวแวะมาดำน้ำชมความสวยงามใต้ทะเลกันได้แต่ไม่อนุญาตให้ขึ้นเกาะจ้าสำหรับจุดดำน้ำจะเป็นทะเลรอบอ่าวแสมสารที่รายล้อมด้วยเกาะต่างๆเช่นเกาะจวงเกาะโรงโขนเกาะโรงหนังเกาะยุงเกลือและเกาะสันฉลามค่ะใต้น้ำนั้นเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มีทั้งปะการังดอกไม้ทะเลหลากสีและฝูงปลานานาชนิดซึ่งใครอยากมาสัมผัสความฟินแบบนี้นะคะสามารถติดต่อ Sea View Villa หมู่บ้านช่องแสมสารได้เลยค่ะเราจะทิ้งรายละเอียดไปให้ใน description นะคะเขามีทั้งแพ็กเกจดำน้ำอย่างเดียวและแพ็กเกจดำน้ำพร้อมที่พักเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ10จุดดำน้ำสวยๆที่เรานำมาฝากกันแต่ละที่น้ำใสกิ๊กน่าแหวกว่ายสุดๆเลยเนาะบอกเลยว่าร้อนนี้ใครยังไม่มีแพลนไปไหนแนะนำให้เลือกไปเช็คอินกันสักที่นะจ๊ะและหากใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดติดตามชิล Channel แล้วกดไลค์เพจ Facebook ชิลไปไหนเพื่อดูคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครเพื่อนนะคะ